อยากขอบคุณตัวเองครับผมที่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะพาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้ผมแค่รู้สึกว่าความเป็นตัวเองนี่แหละดีที่สุดแล้วแล้วกำลังใจสำคัญของเจมินายคือใครก็แม่นี่แหละครับแม่แล้วก็แฟนคลับที่คอยซัพพอร์ตเราอยู่ผมเข้าวงการก็เพราะแม่ผมทำทุกวันนี้เพื่อให้แม่ผมสบายแล้วแม่ผมต้องสบายไปถึงวันที่แบบวันลมหายใจสุดท้ายของเขาเขาต้องสบายแล้วเขาต้องหายห่วงเขาต้องภูมิใจในตัวเราจนถึงวันสุดท้ายของเขาเราก็เลยแบบต้องทำให้ได้พี่เคยได้ยินเจมินายบอกว่าตัวเองเป็นคนร้องไห้ยากพี่ว่าไม่นะหรอสวัสดีค่ะตอนนี้นะคะคุณอยู่กับแอนทองประสมในรายการแพลทอล์กทีวีพื้นที่ชีวิตของแขกรับเชิญคนพิเศษตัวจริงจากทุกวงการที่จะชวนทุกคนมาเจาะลึกประสบการณ์และความคิดผ่านจุดเปลี่ยนของชีวิตให้เติบโตไปพร้อมๆกันในแบบ empowering conversation ค่ะแพลทอล์กทีวี EP นี้นะคะขอต้อนรับเจมินายนรวิทย์ทิติเจริญลักษณ์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับหล่อจังเลยโอ้โหพี่แอนพี่แอนสวยตลอดกาลคุณต้องเคยดูละครพี่เครู้ ย ดูตามแม่ใช่ไหมดูกับแม่ครับดูกับแม่กับพ่อเลยก็ตอนนั้นซึ่งตอนนั้นเราน่าจะ3 ขวบหรือเปล่าไม่ขนาด3 ขวบแต่ว่าก็ตอนนั้นเด็กๆครับผมค่ะจะดูกับพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าชอบมากเป็นละครเรื่องแรกที่ดูค่ะครับผมแล้วตอนนี้ก็เติบโตมาเร็วมากเลยนะมาทันพี่แล้วอ่ะตอนนี้อยู่วงการมากี่ปี5-6 ปีอยู่มา5 ปีครับประมาณ5 ปีนิดๆครับผมรู้สึกเร็วไหมเร็วนะผมรู้สึกเนาะมันเร็วมากเลยแบบยังไม่ทันทำอะไรเลยก็5-6 ปีแล้วรู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นไหมคะนับจากวันแรกที่เราเข้ามาโตขึ้นแบบก้าวกระโดดนะคะแบบความคิดเราเปลี่ยนเลยใช่ไหมใช่ความคิดกับแบบคือผมว่าด้วยความที่เข้ามาตั้งแต่แบบประมาณ15-16เรายังไม่ได้เจออะไรเยอะยังไม่ได้รู้สึกว่าเรายังอยู่ในบับเบิ้ลของแบบการอยู่ในโรงเรียนการแบบพ่อแม่ไปรับไปส่งอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้เจอโลกกว้างเท่าไหร่แบบโลกข้างนอกโลกการทำงานโลกการแบบเจอคนใหม่ๆความคิดใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราเลยแบบรู้สึกตื่นตาตื่นใจรู้สึกแบบอะไรกันครับเนี่ยตอนแรกคือเจมินายมีความฝันอยากจะเข้าวงการอยู่แล้วหรือเปล่าตอนช่วง15-16อะค่ะไม่ครับตอนนั้นอยากเรียนหมอครับผมแล้วก็แม่คือแม่เห็นว่าผมมาร้องเพลงได้แม่ก็เลยพาผมแบบลองออดิชั่นที่นี่แหละจิม MTV ดูว่าลองดูเอาไปเป็นพอร์ตในการสมัครมหาลัยอะไรอย่างงี้ผมก็เลยแบบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็คือไม่อยากไปมากๆผมยังไม่อยากไปผมทะเลาะกับแม่เลยแบบร้องไห้ร้องห่มร้องไห้ไม่อยากไปเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงเลยอ่ะใช่ก็ร้องห่มร้องไห้แต่แม่บอกว่างั้นไม่เซ็นก็ได้แต่ว่าลงจากรถแล้วหาทางกลับบ้านเองอุ้ยทำไมแม่เข้มขนาดนั้นน่ะจริงดิแม่ผมเป็นคนไม่อยากให้ทิ้งโอกาสแบบเวลาที่ได้โอกาสมาเราไม่อยากให้ทิ้งโอกาสอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยยืนยันว่าเขาคือในความคิดเขาคิดว่าเราทำได้แน่นอนค่ะแต่ในความคิดเรารู้สึกเราทำไม่ได้แน่นอนทำไมถึงกลัวอะไรทำไมถึงคิดว่าตัวเองจะทำมันไม่ได้ดีรู้สึกมันไม่ใช่ที่ที่เรามันไม่ใช่ที่ที่เราคุ้นเคยไม่ใช่ที่ที่เรารู้จักแล้วก็มันเป็นอะไรที่เราต้องออกมาทำงานก่อนคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกมันไม่ใช่คอมฟอร์ตโซนตัวเองครับค่ะใช่ก็เลยมีใครเคยบอกหรือเปล่าว่าวงการมันน่ากลัวคือเคยไม่เคยมีใครบอกตรงนี้ไม่เคยมองวงการในแง่ร้ายนะตอนนั้นอ่ะก็คือคิดว่าวงการมันก็แบบมันก็ดูน่าสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยแต่แค่รู้สึกว่าเราไม่รู้จักในสิ่งนี้ในที่แห่งนี้แล้วเราไม่รู้เราเข้าไปแล้วเราต้องทำอะไรบ้างเฉยๆครับแต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเรามาแล้วเราทำสิ่งนั้นอ่ะถ้าเราได้เราก็ต้องไปต่อแต่พอเขาจับคุณเซ็นสัญญาคุณกลับไม่เอาคือจริงๆผมไม่เอาตั้งแต่แรกแล้วแต่แม่ผมบังคับมาก็ไปเพราะแม่เลยใช่ไปเพราะแม่แล้วก็เซ็นก็เพราะแม่จะทำทุกวันนี้อยู่ก็เพราะแม่โอ้ยน่ารักมากครับผมใช่แล้วพอหลังจากแม่บอกว่าให้เดินกลับเองก็เลยเซ็นเลยเป็นจุดเทิร์นนิ่งบางอย่างก็เลยเซ็นก็ถือว่าโชคดีนะครับก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้เหมือนกันแล้วถ้าให้มองวงการหลังจากที่เราเดินมา5 ปีอ่ะกับวันแรกที่เรารู้สึกอย่างนั้นกับเขาว่ารู้สึกมันเปลี่ยนไปไหมคะตอนแรกคิดว่ามันดีจังเลยมันแบบมันเราสามารถได้เงินได้ด้วยความบันเทิงของเราด้วยแล้วก็ได้มอบความสุขให้คนอื่นด้วยก็รู้สึกว่ามันดีจังเลยเราสามารถหาเลี้ยงตัวเองได้ด้วยเราสามารถแบบเฮ้ยซื้อของกินเองได้ซื้อนู่นนี่เองได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอทำไปมาก็รู้สึกว่ามันก็มีอะไรที่น่ากลัวเหมือนกันเช่นอะไรก็เหมือนสิ่งที่เรากลัวตอนแรกๆแหละเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ก็ก็ตอนนี้ก็รู้สึกอย่างนั้นครับผมเราไม่รู้ว่าวงการบันเทิงคืออะไรแบบเราไม่รู้ว่าเอ่อใครจะคิดกับเรายังไงบ้างแล้วก็เราไม่รู้ว่าการกระทำของเราจะไปเอฟเฟกต์ใครได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ไม่ได้มองไปในมุมที่เขามองแล้วกันเราก็หวังดีกับทุกๆอย่างที่เราทำเราไม่ได้คิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีคนเขาคิดว่าแบบมันอันนี้มันตรงนี้หรือเปล่านะ ตรงนี้มันไม่ควรหรือเปล่านะอะไรอย่างค่ะเงี้ยแล้วในวันที่คนเรียกชื่อคุณได้ว่าเจมินายเจมินายทุกคนจดจำชื่อคุณได้ ครับผม ความรู้สึกที่มันตอบแทนเรามันเป็นยังไงคะโหตอนแรกผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบชื่อนี้เลย ไม่ค่อยชอบชื่อเจมินายเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ามันยาวมันแบบมันเป็นชื่อแปลกแบบปกติชื่อเพื่อนก็จะแบบพีทสั้นดี้ๆใช่มันจะสั้นๆไงแต่ของเรามันจะยาวแปลกๆแบบไม่มีใครรู้ความหมายต้องอธิบายให้คนฟังตลอดอะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกไม่ชอบ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันมีเอกลักษณ์ดีแบบเนาะเวลาที่คนเรียกแล้วมันแบบมันเขาเรียกเราจริงๆอ่ะ เพราะมีแค่เราคนเดียวคือในวันที่ชื่อคนเขาเรียกคุณชื่อนี้เนี่ยคุณรู้สึกว่าเริ่มมีชื่อเสียงแล้วว่าคุณรู้สึกฟินกับมันไหมอะมุมมองทางวงการมันก็เปลี่ยนไปไหมเริ่มรู้สึกสนุกขึ้นไหมครั้งแรกที่อืมที่มีคนเรียกใช่ไหมผมรู้สึกว่าผมรู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ผมรู้สึกว่า ใช่เหรออันนี้คือแฟนคลับเราจริงๆเหรอค่ะใช่ มันก็แบบว่าชุ่มชื่นหัวใจเหมือนกันนะในวันที่เราเข้าก็มาแล้วดีใจที่แบบเขารู้จักเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจำเราได้ด้วยแล้วถ้าให้เทียบกับเพื่อนในวัยเดียวกันตอนนั้นเจมินายทำงานแบบตั้งแต่15-16เนอะครับขณะเพื่อนยังเตะบอลเที่ยวเล่นกันอยู่เลยเรากระโจนมาทำงานแล้วอะรู้สึกว่าตัวเองได้หรือเสียโอกาสอะไรกับช่วงเวลาตรงนั้นไปไหมคะได้มาเยอะครับผมก็ได้ทำงานก่อนคนอื่น ได้เงินมาเลี้ยงดูพ่อแม่ได้เลี้ยงเงินมาเลี้ยงดูตัวเอง ได้มีอิสระมากกว่าคนอื่น แล้วก็รู้สึกว่าได้ได้สังคมใหม่ๆได้คอนเนคชันใหม่ๆที่เราสามารถเอาไปใช้ในอนาคตได้ครับผมแต่ว่าข้อเสียก็มีเหมือนกัน ก็มีตรงที่เราก็เสียความเป็นเด็กไปเสียเอ่อ เสียโอกาสที่เราจะได้เรียนมหาลัยกับเพื่อนๆได้ทำกิจกรรมมหาลัยกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เสียความเป็นส่วนตัวด้วย เสียความเป็นตัวเองไปประมาณหนึงด้วยครับผมถ้ามีเด็กอายุ15คนหนึ่งถามคุณว่าแล้วเราควรจะแลกกับมันไหมคุณจะตอบเด็กผมจะ ค ตอน บ นั้นว่าไม่ควร ไงจริงป่ะคุณยังใช่อยากให้เขากลับไปใช้ชีวิตใช่ถ้าเลือกได้ตอนนั้นแล้วถ้าเลือกได้ว่าจะเข้าวงการตอนไหนผมก็จะเข้าตอนที่ผมเรียนจบเอาให้จบก่อนใช่อืใช่มถ้ามีเด็กอายุ15 16เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาถามว่าเข้าวงการดีไหมผมก็จะบอกว่าจะถ้าอยากเข้าก็เข้าได้นะแต่ว่าก็ถ้ายังรู้สึกว่ายังอยากสนุกกับชีวิตอยู่ยังอยากใช้ชีวิตเป็นคนปกติอยู่แล้วก็แบบอยากมีความเป็นเด็กใช้ความเป็นเด็ก แล้วก็เอาความสนุกให้เต็มที่โดยที่ไม่มีใครมาสนใจว่าเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วในตอนนั้นที่เราต้องทำสิ่งนี้แล้วอะครับเราคุยกับตัวเองยังไงอะเพราะเราต้องทิ้งอีกด้านหนึ่งของเราไปช่วงชีวิตวัยรุ่นน่ะคือตเราอนแรกดีลกับตัวเองยังไงผมไม่ได้คิดว่ามันจะขนาดนี้ ไม่คิดว่าจะมาไกลด้วย ผมใช่ไหมคิดว่าแบบเล่นๆน่ะแบบอืมมันเป็นแบบงานเวลาว่างของเราค่ะแบบอยากอยากทำอันนี้ตอนไหนอยากทำตอนไหนก็ทำอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ คิดว่ามันเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของเรามากกว่า เราไม่คิดว่ามันจะสามารถมาเป็นแบบ full time ได้ขนาดนี้ ค่ะ เราจะมีชื่อเสียงจนแบบเรามีงานทุกวันขนาดนี้ ก็เลยช็อกกับตัวเองอยู่เหมือนกัน แต่ก็โอเคสิ่งที่ได้มามันก็ครับผมก็โอเคครับ เราก็โอเคกับมันนะครับ ผม แต่เห็นบอกว่าที่เจมินายเดินมาได้ถึงทุกวันเนี้เพราะว่ามีแม่ซัพพอร์ตหนักมาก ใช่ครับตอนเด็ก ใช่ ๆ ติดแม่ไหมคะ ก็อยู่ด้วยกันแทบทุกวัน ติดพ่อแม่ครับผมพ่อแม่ก็จะไปรับส่งตลอดค่ะที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแบบเวลาไหนที่เราไม่ได้อยู่โรงเรียนเราก็จะอยู่กับพ่อแม่เนี่ยครับไม่ ค่ะ ค่อยติดเพื่อนจะอยู่กับพ่อแม่ซะส่วนใหญ่ครับ แล้วเห็นคุณบอกว่าคุณแม่เนี่ยเป็น perfectionist มากๆเลย ใช่ครับใช่ ยังไงนะคะอธิบายให้พี่ฟังหน่อย คือทุกอย่างที่ผมทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยากให้ผมดีที่สุดในทุกๆอย่างสมมติตั้งแต่เด็กละถ้าได้คะแนน80เต็มร้อยอะไรเงี้ยเขาจะบอกว่าทำไมไม่ได้90ทำไมไม่ได้100อะไรเงี้ยแล้วสมมุติว่าเราไปเล่นกีฬาสักกีฬาหนึ่งเราก็ต้องเก่งที่สุดในทีมอะไรเงี้ยถึงเขาจะโอเค แม่ให้ความคิดอะไรกับเราว่าทำไมเราถึงต้องฮิตสกอร์ที่มันคือจ มาก ริงๆที่สุด เขาก็โอเคกับสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้วแหละ ค่ะ แต่เขาแค่รู้สึกว่าเขาอยากพุชเราให้ทำให้ดีที่สุด ให้ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้หรือว่าทำให้ดีกว่าเท่าที่เคยทำมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วสิ่งที่แม่เขาเรียกอะไรเรียกว่าส่งเสริมหรือจะเรียกว่าแอบกดดันเราตรงเนี้ยคุณก็คือคล้อยตามแม่ด้วยใช่ไหมไม่ได้ว่าดื้อด้านหรือแบบไม่อยากจะทำ คือถ้าถามว่าอยากจะทำไหมก็ไม่ได้อยากทำครับผม
แต่ว่ารู้สึกว่าตอนนั้นน่ะเราไม่ได้มีความคิดเป็นของตัวเองว่าแบบ อ๋อ เราอยากทำอะไรเรายังไม่รู้ว่าเราอยากทำอะไรเราอยากเป็นอะไรอะไร ค่ะ อย่างเงี้ยเราเลยทำตามแม่ไปก่อน เพราะว่าแม่เราก็ฟังแม่มาตลอดทั้งชีวิตว่าแบบเราควรทำอะไร เราก็เลยทำไป จนที่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปมันก็ดีนะ สิ่งที่แม่เราบอกมันก็ดีนะเราก็เลยทำต่อไปครับผม เราเรียกได้ว่าตอนนี้เราอ่ะเป็นแอบติดความเป็น perfectionist จากแม่มาไม่ได้ DNA นี้มาบ้างไหมคะไหนลองรีวิวให้ฟังหน่อยว่า ตัวเองได้จากแม่มากี่เปอร์เซ็นต์ คือผมเป็นคนชิลมากๆแบบเป็นคนคือเป็นคนที่ไม่ค่อยคิดมาก ไม่ค่อยคิดอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันมีงานใดงานหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำถึงมาตรฐานของตัวเองได้ หรือว่าเราเซตสแตนดาร์ดเราไว้อยู่ตรงเนี้ยแต่เราทำได้อยู่แค่เนี้ยเราจะรู้สึกเครียดมากว่าแบบทำไมเราถึงทำไม่ได้ ตามที่เราคาดหวังกับตัวเองเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะกดดันตัวเองในมุมที่เราอยากทำให้ได้ดีที่สุดแต่เราทำได้ไม่ถึง งั้นสรุปแล้วคุณก็ได้ DNA แม่มาแหละ ได้เหรอ ได้นะ แต่ผมไม่ได้ expect ความ perfect นะผม expect ความเป็นธรรมชาติของทุกๆอย่างเลย แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเรามีสแตนดาร์ดของตัวเองแค่ต้องทำให้ถึงแค่นั้นเอง พี่เคยเหมือนได้ยินเจมินายสัมภาษณ์ใครก็ไม่รู้ว่าเหมือนแบบว่า อยากทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดไปตลอดเวลา จากเท่าที่ฟังพี่ก็รู้สึกว่าเจมินายเป็นคนแบบนั้นนะคือเป็น perfectionist ที่ไม่ใช่เด็กที่เห็นดูเหมือนไม่คิดมากจริงๆแล้วคุณโคตรจะคิดเลย แล้วก็ตั้งใจมากๆเลยอ่ะ ใช่ตั้งใจครับตั้งใจก็ น่าจะมี คือรู้สึกว่าถ้าทำไม่ได้อะคือทั้งในชีวิตผมอะผมต้องทำให้ได้ไง ค่ะ แล้วถ้ามันมีบางอย่างที่ผมทำไม่ได้อะผมก็จะรู้สึกว่าทำไมวะทำไมทำไม่ได้จะผิดหวังกับตัวเองใช่ แล้ แล้ว วจัด สิ่งที่ไม่อยากท ค่ะ ำให้คนหนึงผิดหวังเลยก็คือไม่อยากทำให้แม่ผิดหวังนี่แหละ ค่ะ ใช่ แล้ว ก็เย จัดการกับตัวเองยังไง เวลาตัวเองกดดันตัวเองมากๆเนี่ย กดัน คุณดีลกับตัวเองยังไงอะ คือผมไม่รู้เหมือนกันอะผมพยายามแบบพูดคำว่าช่างแม่งไปทุกอย่างเลยอะ อืม จนในจุดหนึ่งที่เราไม่สามารถช่างมันได้แล้วอะ ค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าตัวจุดนั้นแหละเราเครียดละ ค่ะ แล้วผมอะไม่ชอบเวลาที่ตัวเองเครียด เครี เพ ยด ราะจะรู้สึกว่ามันจะทำให้งานเราออกมาแบบไม่ธรรมชาติ แล้วก็เป็นอะไรที่เราพยายามทำมันมากๆ ผมก็เลยไม่ชอบตัวเองในจุดนั้น แต่ถ้าถามว่าจัดการยังไงพยายามนอนให้ได้เยอะที่สุดครับ ก็แบบปล่อยวางไป พยายามปล่อยวาง ปล่อยเกียร์ว่างบ้าง ใช่แล้วเดี๋ยว ใช่ไหม ตื่นมาอีกวันเดี๋ยวมันจะ ดีขึ้น refresh เอ เอง งแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองครับผม พี่เห็นเจมินายดูเป็นคนเข้มแข็งนะ ถ้ามองจากข้างนอกอะไรเงี้ยแล้วก็ดูชิลแต่ก็มีความเข้มแข็งอยู่ ครับ อยากรู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองมีมุมที่อ่อนไหวบ้างไหมอ่ะ ไม่ค่อยให้คนอื่นเห็นครับผมเพราะ แต่ ว่า มี มีก็โอ้เป็นธรรมดาของคนครับผมเพราะ คุณ ว่า อ่อนไหวกับอะไรอะคะเราเคยสังเกตตัวเองไหมว่าแพ้ทางกับสิ่งนี้อะไรเงี้ย ผมอ่อนไหวกับอะไรอ่อนไหวกับครอบครัวผมไม่อยากเห็นแม่ผม เสียใจ เสียใจใช่ก็คือทุกอย่างในชีวิตผมเบสออนแม่ผมหมดเลยไม่รู้ทำไม แต่รู้สึกว่าถ้าในวันหนึ่งที่ผมเห็นแม่ผมผิดหวังหรือว่าเสียใจกับอะไรสักอย่างกับผมผิดหวังกับผม ค่ะ หรือว่าแบบเสียใจกับอะไรอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะรู้สึกแบบรู้สึกไม่โอเคอะรู้สึก ค่ะ ใช่รู้สึกไม่ชอบใช่ แล้ว ครับ กำลังใจสำคัญของเจมินายคือใคร กำลังใจสำคัญของผมเหรอ ก็แม่นี่แหละครับ แม่แล้วก็แฟนคลับที่คอยซัพพอร์ตเราอยู่ครับคืออย่างที่ผมพูดไว้แหละทุกอย่างเบสออนแม่ผมเลยถ้าผมเข้าวงการก็เพราะแม่ผมทำทุกวันนี้ก็เพราะแม่ผม แล้วก็ผมทำทุกวันนี้เพื่อให้แม่ผมสบายแล้วแม่ผมต้องสบายไปถึงวันที่แบบวันลมหายใจสุดท้ายของเขาอะเขาต้องสบายแล้วเขาต้องหายห่วง เขาต้องภูมิใจในตัวเราจนถึงวันสุดท้ายของเขาเราก็เลยแบบต้องทำให้ได้ แล้วในวันที่เราทำได้แล้วเขาจากไปอย่างสงบแล้ว เราก็จากไปได้แล้วเหมือนกัน ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะถ้าเราต้องอยู่ตัวเองอยู่กับตัวเอง โดยที่แม่ไม่อยู่แล้ว โดยที่แม่ไม่อยู่แล้ว เป้าหมายของตัวเอง หลังจากนั้น คือ เป้าหมายของผมก็แค่ทำทุกวันให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้มั้งครับในเวลาที่เรายังมีเหลืออยู่ แล้วก็พยายามมีความสุขกับทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะเรารู้สึกว่าทุกวันนี้เราใช้ชีวิตแบบสุดมากๆหนักมากๆ ค่ะ ในช่วงเวลาที่ผมเหลืออยู่ผมก็คิดว่าน่าจะใช้ชีวิตให้มีความสุขที่สุด แล้วก็พยายามออกไปหาอะไรใหม่ ๆทำเรื่อยๆให้ตัวเองไม่หมดไฟในทุกๆวันนี้ครับ ค่ะ ผมจะเป็นในแนวนั้นมากกว่าใช่ เพราะว่าทุกวันนี้ผมทำเพื่อคนอื่นมาตลอดเลย ไม่เคยทำเพื่อตัวเองเลย ก็เลยอยากทำเพื่อตัวเองบ้างครับ ค่ะ ครับผม
เคยถามแม่ไหมว่าแม่พอใจเราแค่ไหน แม่ผมแบบ อย่างเงี้ยเหรอ เรียกว่าอะไรอ่ะทุกงานเขาจะมีคำติผมตลอดติเพื่อก่ออย่างเงี้ยครับผม อ๋อ ก็แบบอันนี้ไม่ดีนะทำไมทำอย่างนี้อ่ะแบบอย่างเงี้ยคือเขาจะติเราตลอด เข้าใจเข้าใจ คือแม่ผมไม่ค่อยชมผมเท่าไหร่ แต่ไม่มีชมเลยเหรอมีชม แทบ มั้ง ไม่มี เขาเคยชมอะไรสักคำที่ทำให้เราใจฟูบ้างไหมคะ แทบไม่มีเลยครับ แต่ ถ้า คุณก็ ถ้า อยู่ มี กับสิ่งนี้ได้ใช่ไหม ใช่ หมายถึงว่า โอ้ผม กับ ชิน ค แล้ว วามที่แม่แบบ ล่ะเพราะเราก็รู้ความตั้งใจเขาอะเนอะว่าเขา ทะ ต้อง เลาะ การ เถียงกันแทบทุกวันครับผม อ๋อ ใช่ก็นั่นแหละเรารู้ว่าเขาหวังดีกับเราแหละ คือครั้งหนึ่งที่เขาชมผม ค่ะ แบบเขาชมผมสักครั้งหนึ่งอ่ะโอ้โหผมแบบมาพูดอะไรนะพูดอีกทีได้ไหมขอเรคคอร์ดเอาไว้ เขาภูมิใจแหละนะคะ ใช่ เขา คือผมก็คิดว่าเขาน่าจะภูมิใจแหละ แต่ว่า แม่เขินหรือเปล่าแม่ก็ไม่กล้าพูดตรงๆก็ติไปก่อน แต่ข้างในนี่แม่แบบอมยิ้มทั้งคืนเลยอะทั้งวันทั้งคืน อาจจะผ ลู ม กได้ ผม ดัง ไม่ ใจ รู้เลยอ่ะแต่ว่าผมความภูมิใจที่สุดของเขานะ ค่ะ คือการที่ผมเรียนจบ อืม ถ้าผมเรียนจบอะเขาจะภูมิใจมากครับ เมื่อกี้ย้อนนิดนึงนะ ที่เจมินายบอกว่านานๆแม่จะชมสักทีหนึง ครับ อยากรู้ว่าแม่ชมอะไร ไม่ชมอะไรเหรอ เท่าความก่อนผมอะรู้สึกว่าผมอะเป็นภาระของพ่อแม่ จริงๆนะแบบผมเป็นภาระเพราะว่ารู้สึกว่าเราเกิดมา ตั้งแต่เกิดแล้วก็เสียตังค์แล้วผมเป็นเด็กหลอดแก้วครับผม เหรอคะ ใช่ผมเด็กหลอดแก้ว กว่าเขาจะมีเราอ่ะโอ้โหลำบากมากมาย ใช่ เป็นภาระสุดๆแล้วก็แบบต้องเสียเงินเยอะอีกแบบต้องทำหลอดแก้ว แล้วกว่าจะเลี้ยงเรามาจนถึงตอนนี้ จนที่แบบคือเขาเสียเงินกับเราไปเยอะมากๆเสียเวลาไปกับเราเยอะมากแล้วก็ลำบากกับเราแบบยอมทำนู่นทำนี่เพื่อเราแล้วก็ยอมเสียอะไรหลายอย่างไปเพื่อเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราอ่ะเป็นภาระกับเขามากเลยอะไรเงี้ย จนผมก็บอกเขาว่าผมไม่อยากมีลูกเลย ถ้าในวันหนึ่งนะผมไม่อยากมีลูกเลยเพราะไม่อยากให้ลูกเป็นภาระของเรา เพราะรู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระ ค่ะ เขาบอกว่าทำไมคิดอย่างนั้นแม่ก็บอกว่าทำไมคิดอย่างนั้นผมก็บอกว่าก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระแล้วไม่อยากมีภาระเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อ่า แม่เขาบอกว่าเออเขาไม่เคยมองผมเป็นภาระเลยนะถึงแม้จะได้มายากหรือว่าถึงแม้ว่าจะดื้อจะซนจะไม่ทำตามที่เขาบอกจะทะเลาะกันแทบทุกวันจะเถียงกันแทบทุกวัน แต่ว่าเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นส่วนที่มาเติมเต็มชีวิตเขาได้ใน โอ้ ได้ในระดับมาก ๆ เลยแหละ โอ้โห ใช่ก็ผมก็เลยรู้สึกว่านี่แหละ น่าจะเป็นคำชมแหละมั้ง คือคำชมนะ มันกำลังจะพูดว่ามัน cover ทุกอย่างเลยอะ ใช่คือเหมือน มัน เป้าหมายในชีวิตเขา อืม ก็คือการที่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่เคยมองเราเป็นภาระเลย แล้วก็ที่ด่าๆบ่นๆอยู่ทุกวันเนี่ย ไม่ใช่เพราะว่ามองเราเป็นภาระแล้วแบบไม่พอใจกับอะไรสักอย่างที่เราทำนะ แต่ว่าเป็นเพราะว่าเราอยากเขาอยากพุชให้ผมไปได้ดีในทางของตัวเองที่สุดเท่าที่จะทำได้ในระหว่างที่เขายังอยู่ ในวันที่เขาไม่อยู่แล้ว เราสามารถยืนได้ด้วยตัวเอง แล้วก็แบบทำได้ทุกอย่างที่เขาสอนมาอะไรอย่างเลยครับผม ค่ะ ใช่ อยาก แล้วก็ รู้เหตุการณ์ต่อหลังจากแม่พูดคำนี้แล้วมีรีแอคอย่างกับแม่ยังไงคะ ผมนั่งอยู่เบาะหลัง อ๋อคุยขับรถ ผม กันไป ก็น้ำตาซึมนิดนึง เออ แต่ว่าเขาหันมาผมก็มองข้างนอก เออ ใช่ผมก็เขินนิดนึงแหละ จังอะ ผมก็เขิน ไม่ นิด ก็ นึ ไป ง กระ แห โด ละ ดหอมแก้มแม่สักหนึ่งทีมันทำไมทำอย่างนั้นล่ะคะ ผมขี้เขินไงใช่ อ๋อ แต่ว่าแบบคือผมกับแม่ไม่ค่อยได้บอกรักกัน ไม่ค่อยได้พูดดีๆด้วยกันเท่าไหร่หรอก ค่ะ วันนั้นก็เถียงเรื่องนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รักมากๆครับผมแล้วก็ก็อยากทำให้เขาภูมิใจนี่แหละ ค่ะ จนวันหนึ่งที่เราสามารถแบบเนี่ยตอนเนี้ยที่เราสามารถเลี้ยงดูเขาได้แล้ว สามารถจ่ายให้เขาได้ทุกอย่างเขาอยากไปไหนอยากไปเที่ยวอยากได้อะไร เราสามารถทำให้เขาได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกเราก็ทำได้ประมาณนึงแล้วแต่ว่าก็ยังโดนติหลาย ๆ เรื่องอยู่ ก็น่าจะชินแล้วนะ ใช่ครับแต่ว่า น่จะชินแล้วนะ เขาก็น่าจะภูมิใจในตัวเราแหละเขาก็บอกเขาก็ขอบคุณเราเหมือนกันที่แบบ ค่ะ เราเป็นลูกที่ดีมากๆ แล้วก็แบบที่เราแบบคิดถึงเขาอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอบคุณเรามากๆที่เกิดมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม แม่ไปไหนมาไหนกับคุณตลอดปะคะ ไม่ตลอดครับผม คือทุกวันนี้เวลาเจมินายไปทำงาน แม่ก็คือปล่อยคุณไปกับ ใช่ ผู้ดูแล ใช่ ศิลปิน ใช่ ของค่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่ครับผมใช่ อ๋อแต่ก็คือเจอกันทุกวัน อยู่ด้วยกันทุกวัน ก็ไม่ได้ทุกวันนะผม ค่ะ แต่ว่าคือผมอะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเนี่ยก็อย่างที่พี่แอนพูดแหละไม่ค่อยโชว์ความอ่อนไหวให้ใครดูอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ แม่ผมก็ไม่ค่อยบอกรักเท่าไหร่หรอก แต่จริงๆแล้วคือรักมากรักมากๆใช่ เมื่อกี้พี่เคยได้ยินเจมินาย
ตอบสัมภาษณ์ใครสักท่านหนึ่งพิธีกรแล้วบอกว่าตัวเองเป็นคนร้องไห้ยาก พี่ว่าไม่นะ หรอ พี่เจมินายพูดถึงแม่แบบมันมาเลยอ่ะ หรอ ใช่ โอ้แต่ผมว่าผมร้อง พี่ ไห้ ว่าย ากนะ พี่ว่าคุณง่ายมากเลยอ่ะ จริงเหรอ ขอให้แบบว่าดึงให้ถูกจุดแค่นั้นเองอ่ะแล้วคุณมีด้วยอ่ะความรู้สึกตรงนี้ยิ่งแบบเด็กผู้ชายที่ติดแม่รักแม่มากๆอ่ะพี่เชื่อว่ามันมีความอ่อนไหวตรงเนี้ยสูงเพียงแต่คุณเนี่ยแค่ไม่อนุญาตให้คนอื่นเห็นมัน แค่นั้นเองแต่พี่เชื่อว่าเจมินายน่าจะแบบ อาจจะ ถ้ามีจังหวะก็ไปได้สุดเหมือนกันในด้านนี้ น่าจะไป เพราะว่าบางคนคือถ้ามาเป็นศิลปินหรือเป็นนักแสดงอะถ้าร้องไห้ไม่ได้นี่ถือว่าเป็นงานหนักมากเลยนะ ผมก็รู้สึกว่าถ้ามีซีนร้องไห้ผมก็หนักอยู่อะยากนะ โดยเรื่องยากแต่จริง ๆ แล้วการจะร้องไห้หรือการจะหัวเราะอะ ครับผม พี่ว่ามันก็คือแค่การแสดงอะ อืม มันไม่หมายความว่าการที่เราร้องไห้มันจะต้องเป็นเรื่องที่เขินสำหรับการแสดงนะพูดถึง ครับผม สำหรับการแสดงอะไรเงี้ยถ้ามองให้มันเป็นเท่ากันมันก็สามารถทำได้ทั้งคู่แหละ เจมินายมีสิ่งนี้ อุ้ยขอบคุณครับ เก่งค่ะ ขอบคุณครับ แล้วอะไรที่ทำให้คิดว่าพาตัวเองมาถึงตรงจุดนี้ได้คะ แฟนคลับ จก เป็นคนพาให้ผม แฟ มา คลับ ถึงจุดนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณเขามากๆแหละที่เลือกที่จะซัพพอร์ตผมแบบในความที่เป็นผมอ่ะ ค่ะ เพราะผมจะพยายามผมจะพยายามคีปความตัวเอง แล้วก็เป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด100% ค่ะ กับงานทุกผลงานที่ออกไป แล้วก็กับการเจอแฟนคลับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ เพราะว่าเราอยากให้เขาชอบเราในความเป็นเราจริง ค่ะ ๆ ไม่อยากให้เขาเจอเราในอีกมุมหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนนี้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย เราเลยจะเป็นตัวเองแล้วเราจะเป็นคนตรงๆมากๆให้แฟนคลับเห็นเลยว่าเราเป็นอย่างนี้นะ ถ้าคุณอยากซัพพอร์ตผมก็ซัพพอร์ตผมที่ผมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณเขาแหละที่เขาเลือกที่จะซัพพอร์ตคนแบบผม แล้วก็ซัพพอร์ตในหลาย ๆ ผลงานของผม จนทำให้ผมมาถึงจุดนี้ อยากขอบคุณใครอีกไหมที่ในวันนี้ที่เจมินายเดินมาถึงทุกวันเนี้ย อยากขอบคุณตัวเองครับผม อืม ที่มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้นะ พาตัวเองมาอยู่ตรงนี้ได้ ผมก็งงเหมือนกันผมอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ก็มันต้องให้เครดิตตัวเองด้วยแหละ ที่มาอยู่ตรงนี้ได้ เจมินายอยากทำอะไรต่ออีกไหมคะ หมายถึงในวงการเหรอ ใช่อยากรู้ว่าแบบว่าอยากเด่นทางด้านไหน อยากจะไปดีตรงจุดไหน อืมผม อยากร้องเพลงหรือจริงๆแล้วอยากเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆ หรืออะไรที่เจมินายมองออกไป ผมเป็นคนขี้เบื่อมากครับพี่แอน จริงว่าเวลาทำอะไรซ้ำๆก็คือเบื่อละ ใช่ก็เลยจะไปทุกที่เลย ผมเริ่มจากการแสดงใช่ไหมครับ ค่ะ แล้วก็จากแสดงเราก็ได้ร้องเพลงและประกอบละคร เราก็เลยร้องเพลงต่อครับผมเราก็ได้มีเนี่ยเพิ่งออกซิงเกิลไป เราก็รู้สึกว่าเรายังขาดทางด้านการแสดงหนังอยู่ เราไม่เคยเล่นหนัง ก็เลยอยากลองเล่นหนังดู แต่ว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรายังไม่ได้ทำอัลบั้มเลย อยากทำอัลบั้มสักทีหนึ่งอยากมีคอนเสิร์ตเดี่ยวสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าผมอยากไปได้ในทุกๆสาย แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมไปได้ไม่สุดในสักสายสักที อืมไม่หรอกพี่ว่าเจมินายอาจจะแบบเพิ่งทำได้ 5 ปีไง อืม ถ้าเปรียบเป็นเหมือนนักแสดงมันก็ยังไม่มันเพิ่งผ่านเวทีมาไม่เยอะอ่ะมันไม่ใช่ว่าตัวเองไปไม่ได้นะ แต่ถ้ามันมีเวทีที่เปิดให้เราได้ทำพี่ว่าเจมินายน่าจะทำได้ดีทุกอันแหละ โอ้ ร้องเพลงก็ได้ สาธุครับ ใช่ไหมคะ และจ ครั ริ บ ง ผม ๆ แล้วสารแห่งความสุขมันหลั่งออกมามากที่สุดตอนที่ตัวเองร้องเพลงหรือว่าทำการแสดง ร้องเพลงครับผม อ่า รู้สึก ค่ะ ได้เลยว่าร้องเพลง เพราะว่าการแสดงเป็นอะไรที่ผมรู้สึกไม่มั่นใจมาตลอดเลย เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังอยากไปต่อกับเขา แต่ก็ก็อยากทำอยากพิสูจน์ตัวเองว่า เราจะไปได้ถึงไหนวะ เราจะสามารถพุชตัวเองไปได้ถึงจุดไหนอะไรอย่างเงี้ย แล้วบทไหนที่อยากเล่น ผมอยากเล่นแนวโรแมนติกมาก ๆ เลยหรือ โอ้ โรแมนติก พี่ช ค อ อบ ม มาก ดี้ เลย มากๆเลย พี่ไม่ค่อยเห็นใครตอบแบบนี้นะ เด็กวัยรุ่นอ่ะ เหรอครับ เขาจะต้องเป็นแบบว่าสืบสวน เป็นนักฆ่าหรืออะไรที่มันดูแบบ อ๋อเหรอ มีคาแรคเตอร์จัดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมโรแมนต์โรแมนติกอย่างไม่ค่อยมีใครตอบทำไมคะ ล่าสุดผมเพิ่งเล่นแบบฟิลสืบสวน อ่า สืบสวนไป ค่ะ ครับผมอันนั้นก็เป็นสิ่งที่อยากเล่นเราได้เล่นแล้ว ก็เลยรู้สึกว่า ผมยังไม่เคยเล่นแบบพี่แอนอะ โรแมนติก โรแมนติกแบบเราก็แบบอย่างนั้นอะผมอยาก ค่ะ ลองเล่นอย่างนั้นดูครับผมใช่แบบฟิล คิดว่ามันจะมีเสน่ห์ยังไงทำไมมันถึงดึงดูดเราอยากให้เราทำแบบนั้น มันเป็นอะไรที่ดูง่ายอะครับผมมันสามารถซึมซับได้ง่าย แล้วก็รู้สึกว่ามันดูแล้วไม่เครียด อ่า ใช่ผมเป็นคนที่แบบชอบดูอะไรแล้วไม่เครียดดูแล้วผ่อนคลายอะไรเงี้ย
เราก็เลยอยากลองทางนี้ดูโรแมนติกคอมเมดี้อะไรอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งอยากเห็นมากนะ ขอให้ได้ทำนะคะ ครับผม ขอให้ได้ทำงั้นกลับมาถามสิ่งที่ตัวเองรักก็คือซิงเกิลล่าสุด ครั What บผม If เป็นไงบ้างคะ มีส่วนร่วมในการทำโปรเจกต์นี้ตรงไหนบ้าง What If เป็นเพลงแรกที่ผมมีส่วนร่วมในการแต่งครับผม อ่า ก็เป็นเพลงที่แต่งเองร่วมกับพี่ตุ่นครับผม ค่ะ แล้วก็มีพี่โตมาเป็นโปรดิวเซอร์ เอาจริงดี พี่ เหร โต อ ศักดิ์สิทธิ์ครับผมใช่ อุ้ยดีมากเลย คือตอนนั้นน่ะจริง ๆ เพลงเนี้ยมันเริ่มตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ที่โรงเรียนแล้วมันมีการสอบอันหนึงชื่อว่า IGCSE ครับผม ค่ะ แล้วผมมาต้องสอบตอนอายุประมาณ15 แล้วเขาให้แต่งเพลงไปสอบ เราก็เลยต้องแต่งเพลงหนึ่งขึ้นมา ซึ่งก็คือเพลงนี้แหละเพลงนี้เนี่ยแหละครับ ตอนนั้นผมแต่งจบไปแล้วก็แบบลืมไปเลยแบบหายไปกับสายลม จนวันหนึ่งผมมารายการ Piano and I ครับ ค่ะ ของพี่โต แล้วก็เขาก็ถามผมว่าผมเคยแต่งเพลงไหม ผมก็บอกผมเคยแต่งครับ แต่ว่าจำได้แค่บางท่อนนะครับ ผมก็เลยร้องให้เขาฟังดูครับผม แล้วก็ตอนนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการที่พี่โตบอกว่าลองไปแต่งต่อสิ แล้วพี่จะรอฟังอะไรอย่างเงี้ย เขาเล่นเปียโนตามที่คุณร้อง ใช่ ไปด้วย ครับ ป่ะ มันเลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาเลยไหม ใช่ผม เนอะ ก็เลยแบบอยู่ดีๆมีไฟขึ้นมาเลย เออ แล้วก็เลยแบบล่าสุดผมเพิ่งมีคอนเสิร์ตใหญ่ไปที่ Impact ครับผม ค่ะ แล้วก็แบบผมก็เลยเรียกพี่โตไว้เป็นแขกรับเชิญครับผมเชิญพี่โตไปแล้วพี่โตก็มา แล้วผมก็บอกพี่โตไว้ว่าเดี๋ยวผมจะแต่งเพลงนี้ให้จบนะครับให้พี่โตมาเล่นกับผมครั้งแรกเลยที่ Impact แล้วเดี๋ยวผมค่อยปล่อยเพลงทีหลังเลยปล่อยร้องเพลงให้ทุกคนฟังก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยเริ่มกลับมาแต่งอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนโครงใหม่ เปลี่ยนหลาย ๆ อย่างใหม่ให้มันดูทันสมัยมากขึ้น แล้วก็ให้มันดูแบบมีเติมแต่งความเป็นตอนนี้เข้าไปด้วยครับผม ค่ะ เพราะอันนั้นมันเป็นความรักของตอนแบบเด็กอายุ เด็ก 15อย่างเงี้ยแต่ก็ยังมีความรักแรกอยู่นะ แต่ว่าเป็นความสงสัยว่าถ้าเรารักกันแล้วมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แต่งเพิ่มเข้าไปครับผมแล้วก็จนได้เป็นเพลงนี้ เป็นไงครับฟีดแบ็ก ฟีดแบ็กโอเคเลยครับผม เพราะว่าคนก็รอเราแต่งเพลงนี้มานานแล้วแหละ แล้วก็ ค่ะ เราก็แต่งจบแล้ว แล้วก็ได้พี่โตเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย คนก็แบบ โอ้ฮือฮาเลยแบบ คุณได้แบบตัวพ่อของวงการเลยนะ ใช่คือผมต้องขอบคุณ คือเขา พี่โต คือ มากที่แบบ อืม ทำให้ผมมีไฟในการแต่งเพลงขึ้นมาอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็แต่งต่อไปเรื่อยๆไหม ใช่จะพยายามแต่งต่อไปเรื่อยๆครับผม ค่ะ อยากรู้ว่าท่ามกลางการแข่งขันที่มันสูงมากๆ แล้วศิลปินก็เกิดกันเยอะมากอ่ะ ครับผม เจมินายเคยวางกลยุทธ์ของตัวเองไหมว่าเราจะทำยังไงให้คนจดจำเราให้นานที่สุด ผมว่ากลยุทธ์ผม อาจจะไม่ถึงขนาดกลยุทธ์หรอก ผมแค่รู้สึกว่าความเป็นตัวเองนี่แหละดีที่สุดละ แบบ คิดว่าตัวเองต่างจากคนอื่นยังไงไอ้ที่ว่าความเป็นตัวเองเนี่ย ผมคิดว่าถ้าในมุมความเป็นผมนะผมใส่ความเป็นตัวเองในความเป็นในเพลงเนี้ยคือสมมุติในเพลงผมก็จะมีความร้อง R&B นิดหน่อย แล้วก็ติดป๊อปนิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วส่วนใหญ่คนที่ร้อง R&B กับป๊อปจะเต้นไม่ค่อยได้ อ่า ใช่ จะไถๆไหลๆปกติ ใช่คือเขาจะร้องเพลงแล้วเขาจะไม่ค่อยเต้นกันเท่าไหร่ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมมิกความเป็น R&B กับป๊อปเนี่ยเข้าไปในเพลงที่มันดูมีความเป็นทีป๊อปมากขึ้น ค่ะ ความทันสมัยมากขึ้นที่สามารถมีเพลงสามารถเต้นใน TikTok ได้ แล้วก็ใส่ความ R&B แบบเรื่อยๆเข้าไปในเพลงได้ ค่ะ มันก็จะเป็นอะไรมุมใหม่ๆในวงการบันเทิงเหมือนกัน ผมก็เลยแบบรู้สึกว่า อ่า อันเนี้ยไม่น่าจะหาได้น้อยครับจากคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็รู้สึกว่าการแข่งขันมันสูงจริงๆตอนนี้ เพราะว่ามีศิลปินใหม่ขึ้นมาเต็มเลยมีทั้งบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปศิลปินเดี่ยวนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะไปหมดเลย มีทั้งในไทยทั้งต่างประเทศอีกอะไรอย่าง ค่ะ เงี้ยนั่นแหละก็ยากอยู่ครับ ใช่ต้องยอมรับว่าในยุคของ จริงๆ เจมินายมันแข่งกันสูงมาก ใช่ แล้วเวลาที่ใครจะดังมันก็จะดังอยู่แบบปุ๊บอยู่แป๊บหนึ่งแต่มันก็จะไปเร็วมากอ่ะ ใช่ครับ คือเวลาของการฉายแสงของเราตรงนั้นน่ะมันสั้นมากเลยอ่ะ ใช่ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราก็ต้องคอยแบบจุดพลุให้ตัวเองตลอดเวลาให้เราสว่างไสวัยตลอดเวลาอะไรเงี้ย นั่นแหละยาก นั่นเป็นสิ่งที่ทำยากมากในเจนนี้เท่าที่พี่เห็นนะคะ ใช่ งั้นเจมินาก็ต้องคอยมีไฟตลอดเวลาในการแบบคิดอะไรใหม่ๆเนาะ ใช่ มันเหมือนแบบที่เขาบอกกันว่าแบบ เราจะขึ้นไปอยู่แบบที่หนึ่งเนี่ย มันไม่ได้ยากเท่ากับการที่จะคง ให้มัน คง ส อยู่ต ม่ำ ร เส ง ม นั้น อ ใช่ครับผม ใช่ใช่ มันยากมาก เพราะว่ามีใหม่ ๆ ขึ้นมาตลอดมันชึบ ค่ะ แบบโอ้เราจะทำยังไงให้มันแบบ
ให้มันแหวกไปดีหรือว่าให้มันดีสุดๆไปเลยดีอะไรอย่างเงี้ย เจมินายเคยมีไอดอลหรือว่าคนที่ตัวเองอยากจะไปเป็นเหมือนเขาสักคนไหม มี คะอ ครั ยา บ กเห็น ผม ภาพ มี คุณอยากไปทางไหนอ่ะ เอ่ถ้าทางด้านการร้องเพลงอย่างเงี้ยครับผมมีถ้าในไทยนะครับ มีพี่เจฟครับผมพี่เจฟซาเตอร์ อ่า แล้วก็พี่นนทนนท์ครับเป็นไอดอลครับผม แล้วลองแยกประเภทหน่อยได้ไหมคะว่าไปชอบอะไรกับสองท่านนี้ ไปชอบอะไรสองท่านนี้เหรออ่ะ ค่ะ ถ้าถูกดึงดูดตอนแรกเลยอ่ะถ้าสมมุติพี่นนทนนท์เนี้ยเราไปชอบเขาตอนที่เขาร้อง The Masked Singer ครับผม อ่า ใช่เราก็รู้สึกว่าเอ้ยคนนี้มีสไตล์จังเลย แล้วเราก็ดูต่อไปเราเห็นว่าเขาอยู่ในวงการมานานมากแล้ว แล้วก็เขาสามารถที่จะทำให้ตัวเองอยู่ในวงการแล้วดังขึ้นมาเรื่อยๆดังขึ้นมาเรื่อยๆดังขึ้นมาเรื่อยๆได้ อืม จนที่เขาไม่ยอมแพ้อะไรอย่างเงี้ยสอง ค่ะ สองคนเนี้ยผมว่าพี่เจฟซาเตอร์กับพี่นนทนนท์เนี่ยคือเขาจะมีบางอย่างที่เหมือนกันคือเขาอยู่วงการมานานแล้ว ค่ะ แล้วเขาไม่ยอมแพ้ถึงแม้ว่าตอนแรกอาจจะไม่ได้ดังขนาดนี้ จนวันหนึ่งที่เขาแบบไม่ยอมแพ้จริงๆ แล้วเขาแบบอยู่ดีวันหนึ่งเขาดังขึ้นมามากๆอย่างเงี้ยเขาแบบผมก็เลยรู้สึกตบมือเขามากแบบเฮ้ยดีใจด้วยครับพี่อะไรอย่างเงี้ยแบบคือพี่เก่งมากๆแต่แค่ต้องรอให้คนมาเห็นแค่นั้นเอง ค่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่เจฟ ผมลย คา ช แร อบ คเตอร์ งนี้ เขาชัดมากเขาสตรองมากเลยนะ ใช่ใช่ผมชอบความเป็นคาแรคเตอร์เขามาก ใช่ เขาเพอร์ฟอร์มทั้งสองคนเนี้เพอร์ฟอร์มเวที ดี ดีมากและเสี แล้ ยวงดีมาก เอนเตอร์เทนก็เก่งอ่ะ ใช่ใช่ คือมันเป็นศาสตร์ของคนที่จะเป็นศิลปินที่ต้องถ้ามีครบวงจรได้นี่จะแบบ เก่งมาก จะเก่งมากเลย พี่เจฟ อะ ก็แบบเล่นการแสดงก็แบบดีมาก อื ๆ ม ด้วยเหมือนกันเล่นหนังเล่นซีรีส์อะไรอย่าง ใช่ เงี้ย ใช่ เลยแบบโอ้เก่งจังเลยแบบเนี่ยผมก็เลยแบบพี่เขาไปได้สองทางเลยแบบแล้วสุดทั้งสองทางเลยอ่ะผมอยากเป็นอย่างนั้นบ้างอ่ะ ก็นี่ไงเดี๋ยวคุณไปเกี่ยวสกิลทางด้านการแสดงมา แล้วคุณจะไปพัฒนากับการร้องเพลงคุณได้มหาศาลเลยอะเนาะถามถึงโฟลตบ้างดีกว่า ได้ เขา ครั ก็ บ เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีกับคุณมาก ๆ เลย ตอนนี้เป็น ครับ ยังไงบ้างคะ ก็ทำงานด้วยกันอยู่ครับผม ค่ะ ก็ทำงานด้วยกันมาประมาณ4 ปีแล้วครับผม ค่ะ 3-4 ปีละก็รู้สึกไม่เคยมีปัญหากันเลยครับผม แล้วโอเคไหมคะ โอเคครับผมเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าทำงานด้วยแล้วสบายใจเป็นคนที่ทำงานด้วยแล้วแบบไม่ต้องพูดเขาก็รู้ว่าผมคิดอะไรอยู่อะไรอย่าง ค่ะ เงี้ยซึ่งหายากมากๆในการทำงานกับใครบางคนที่จะคลิกกับเราได้ขนาดนั้นนะเพราะว่าผมรู้สึกว่าการที่ใครบางคนจะสามารถทำทุกอย่างแบบที่เราทำได้เหมือนกันอ่ะ ค่ะ มันยากไงสมมุติแสดงผมก็เริ่มแสดงมากับเขาใช่ไหมเขาก็แสดงเก่ง การที่ผมมาร้องเพลง ตอนแรกเขาก็ร้องเพลงไม่เป็นเลย ค่ะ จนวันหนึ่งเนี่ยเขาสามารถร้องเพลงได้เต้นได้อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า คนที่แบบมันจะไปได้ทุกอย่างกับเราอย่างเงี้ย มันหาได้น้อยมาก เป็นเคมีเดียวกันเนาะ ๆ แล้วก็มันเป็นเคมีเดียวกัน อืม มันพูดภาษาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็สามารถเข้ากันได้โดยที่งงๆกันนะ เพราะว่าไลฟ์สไตล์เราคนละเวย์เลยครับแบบไปซ้ายไปขวาเลย โฟลตเขาชอบอะไรเหรอคะเขาไปทางไหนอะ เขาชอบทุกอย่างที่ผมไม่ค่อยทำอะ เช่นอะไรขอสัก2-3 กิจกรรม ที่ เขา คุณไม่เอาเลย เขาชอบกินเผ็ด อ่า เขาชอบกินเผ็ด เขาชอบไปฟิตเนส อ่า เขาชอบอยู่ห้อง เหมือนแบบเหมือนเพื่อนของเรามันคนละกลุ่มกันอะไรอย่าง ค่ะ เงี้ยครับผมมันก็เลยไปได้กันได้แบบไปเที่ยวด้วยกันลำบากนิดสักนิดหนึ่งอะไรอย่าง อ่า เงี้ย เข้าใจ แต่ก็ แต่ในด้านงานก็คือ ใน ซัพ ด้าน พอร์ต งาน กั นี่ น คื ได้ อแบบ ดี โอ้โหเพอร์เฟก อืม ใช่ก็คือแบบใช่เลย ไม่เคยทำงานกับใครแล้วรู้สึกแบบมัน คลิก มันใช่ว่ะอย่างเงี้ย จริงๆ ต้อง ข ข นาด อบคุณคนที่เขาจับคู่คุณให้มาด้วยกันครั้งแรกด้วยนะที่เขามองเห็น นี้ เคมีบางอย่าง เขามองเห็นได้ยังไงผมก็ไม่รู้ จริงๆ ถ้าเราไปแต่งงานผิดคนในตอนนั้น เราก็อาจจะเหนื่อยเหมือนกันนะ อืม คือหมายถึงในตอนแรกถ้าเราแบบเกี่ยวกันผิดคนอ่ะอืม ใช่ มันเป็นอะไรที่แมจิกเหมือนกันนะ เนอะ แมจิกมากเลยแบบเขารู้ได้ยังไงว่าเราจะเป็นอย่างนี้กันได้ขนาดเนี้ย ค่ะ จริงๆ ใครเป็นฝ่ายซัพพอร์ตใครมากกว่าระหว่างเจมินายกับโฟร์ จริงๆ ก็แบ่งกันซัพพอร์ตกันนี่แหละครับผม นะคะ ในพาร์ทของการแสดงนี่ผมรู้สึกว่าผมไม่มั่นใจ แต่ว่าเขามั่นใจเขาก็ซัพพอร์ตผม แต่ถ้าในมุมของการร้องเพลงการเต้นอะไรเงี้ยผมก็จะซัพพอร์ตเขา อ่า เพราะตอนแรกเขาก็เขาไม่เคยทำอะไรเงี้ยครับผม ค่ะ ใช่ก็แบ่งกันซัพพอร์ตกันไปกันมาครับผม แล้วถ้าให้เจมินายมองตัวเองบนเส้นทางบันเทิงตรงเนี้ยค่ะ ครับผม ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองแบบว่าต้องให้คะแนนตัวเองสักนิดหนึ่งว่า มาขนาดนี้แล้วให้คะแนนตัวเองที่เท่าไหร่ดี 6 แล้วกันครับ อืม เพราะรู้สึกว่าก็ทำมาประมาณหนึ่งที่ถือว่าพูดได้กับตัวเองแล้วว่าประสบความสำเร็จได้ อืม ประมาณหนึ่งละ ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่สามารถพูดกับคนอื่นได้ว่าเราประสบความสำเร็จแล้วอะไรเงี้ย ค่ะ เพ
ราะมันมีอีกหลายทางมากๆ ที่เราสามารถไปได้ แล้วก็เราเพิ่งเข้าวงการมาแป๊บเดียวเอง ค่ะ รู้สึกว่าเรายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่เรายังไม่ได้ทำแล้วก็ ค่ะ ยังมีอะไรที่เราสามารถพัฒนาตัวเองได้อยู่อะไรเงี้ยเรายังไม่ได้ที่สุดของอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอะไรเงี้ย ค่ะ เลยรู้สึกว่าอยากทำอยากทำดูว่าเราจะไปได้สุดถึงตรงไหน เจมินาย ในฐานะที่คุณเป็นไอดอลกับเด็กๆหลายคนเลยอะถ้ามีเด็กที่เขามีฝันอะไรสักอย่างในชีวิตเขาแบบคุณหน่อยอยากจะพูดให้กำลังใจหรือชี้แนะแนวทางอะไรให้เขาหน่อยไหมคะ ว่าเขาต้องทำยังไง อืมผมว่าไปในเพสของตัวเองแล้วกันอย่าเร่งตัวเอง อย่ารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เรายังเด็กอยู่เรามีไฟเราต้องรีบทำนะ ก่อนที่แบบคนอื่นเขาจะทำกันหรือว่า ผมรู้สึกว่าถ้าเรามีของอยู่แล้วอ่ะแล้วก็ถ้าเราพัฒนาตัวเองตลอดเดี๋ยวโอกาสมันวิ่งเข้ามาหาเราเองค่ะ ในเวลาที่ถูกต้องแล้วก็ในเวลาที่เราพร้อม แต่เราก็ไม่ได้หมายความว่าเราสามารถไม่วิ่งไปหาโอกาสเองนะเราก็วิ่งไปหาโอกาสได้ แต่หมายถึงเราก็วิ่งไปในเวลาที่เราพร้อมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเวลาช่วงชีวิตอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ค่ะ ๆใช่เพราะว่าอย่างสิ่งที่ผมเสียไปในการเข้าวงการมาเร็ว ก็คือชีวิตในวัยเด็กที่เราสามารถมีความสุขโดยที่ไม่ต้องสนอะไรใครก็ได้ แล้วก็แบบมันเป็นชีวิตที่เราไม่สามารถกลับมาได้แล้วอะไรเงี้ย ค่ะ วัยทำงานเรามีตั้งแต่เราเรียนจบจนถึงวันที่เราตายเลยอ่ะใช่ผมรู้สึกว่าเราทำงานเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าชีวิตวัยเด็กที่เราแบบไม่สามารถกลับมาได้แล้วอ่ะมันหายากมากๆผมก็เลยรู้สึกว่าอยู่ในเพจของตัวเองที่เรารู้สึกว่าถ้าเราพร้อมตอนไหนแล้วอยากเข้าวงการตอนไหน ก็เข้าตอนที่เราพร้อมนี่แหละไม่ต้องเร่งตัวเอง เพราะว่ามันจะมีที่สำหรับคนที่มีความสามารถเสมอครับ ค่ะ แต่เมื่อกี้ชอบที่คุณพูดว่าหาของให้เจอ ก็คือหาความสามารถแล้วก็ศักยภาพตัวเองให้เจอก่อน ครับ นี่ที่เหลือมันก็จะเป็นเรื่องของจังหวะและเวลาแล้วเดี๋ยวมันจะพาเราไปเอง ใช่บางคนแบบมีของเยอะมากๆความสามารถเยอะมากๆแต่ว่า ค่ะ ยังไม่มีใครเห็นอย่างเงี้ย อืม ผมว่าเยอะแยะเลยในไทยอ่ะเด็กไทยผมว่าเก่งมากๆนะ ค่ะ แต่ว่าแบบเราจะอยู่ในเราจะอยู่ในแสงเมื่อไหร่ ค่ะ เมื่อไหร่คนจะมาเห็นแล้วให้โอกาสเราอะไรเงี้ยมันอยู่ที่จังหวะเหมือนกัน เพราะว่ามี ค่ะ คนที่เก่งกว่าผมเยอะมากเลย ในวงการแต่ว่าแบบมันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะเวลาของชีวิตเขาอะไรเงี้ยเนาะ ใช่ผมก็รู้สึกผมโชคดีตรงนี้แหละจังหวะมันได้พอดี ขอบคุณมากค่ะวันนี้ ขอบคุณ นะ มา คะ ก ที่มา เป็น เป็น เกี เกี ย ย ร ร ติ ติ มาก ให้กับรายการนะ เป็น คำ เกี พู ย ด รติ ของ เหมือนกัน คุณแบบที่คุยมามันมีหลายประโยคหลายคำมากเลยพี่ว่ามันต้องไปปลดล็อกอะไรบางอย่างสำหรับคนฟังโดยเฉพาะคนวัยเดียวกับคุณที่เขามองเห็นคุณเป็นตัวอย่าง โอ้เป็นตัวอย่าง นะคะ ครับผม ขอบคุณมาก ขอบคุณ นะ มา คะ ก พี่ชอบ รั คุณมากนะคะขอบ โอ้ย คุณมาก ขอบคุณมากครับ ะ ขอบคุณมากครับ ขอ ผม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแอนและแพรวทอล์กทีวีได้ใหม่นะคะ ทุกวันศุกร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทีวี HD ช่อง 34 ค่ะ และสามารถรับชมรายการย้อนหลังนะคะ ได้ที่ YouTube และช่องทางออนไลน์ของแพรวแมกกาซีนที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังมีคอนเทนต์ดีๆให้ติดตามอีกเยอะเลยค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะแอนและแพรวทอล์กทีวีจะชวนคุณผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญคนไหนรอชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ